สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้คลิปนี้เราจะมาพูดถึงอาวุธปืนที่ใช้ในกองกำลังป้องกันตนของญี่ปุ่นว่ามีนวัตกรรมอย่างไรที่มาที่ไปลักษณะเฉพาะของปืนแต่ละแบบกันค่ะในปี 1931 เมื่อญี่ปุ่นรุกรานจีนพวกเขาประทับใจปืนไรเฟิล ZH-29 จากเช็กโกสโลวาเกียที่กองทัพก๊กมินตั๋นใช้อยู่มากจึงตัดสินใจที่จะพัฒนาปืนไรเฟิลกึ่งอัตโนมัติขึ้นเองอย่างไรก็ตามเนื่องจากไม่มีประสบการณ์ในการพัฒนาเองจึงได้อ้างอิงจากปืนไรเฟิลพีดิสันของสหรัฐและในปี 1932 ต้นแบบแรกของปืนกลแบบไทเฮกก็ถูกสร้างขึ้นปืนไทเฮกเป็นปืนไรเฟิลกึ่งอัตโนมัติที่ใช้กลไก Toggle Action เช่นเดียวกับปืนพีดิสันโดยในรุ่นต้นแบบแรกใช้แมกกาซีนบรรจุกระสุนขนาด 5 นัดแต่ต่อมาได้พัฒนาเป็นแมกกาซีนที่บรรจุได้ขนาด 10 นัดและทั้ง2รุ่นได้รับการออกแบบให้สามารถบรรจุกระสุนด้วยแถบกระสุนหรือคลิปของอาริซากะที่บรรจุได้ 5 นัดได้เช่นกันอย่างไรก็ตามแม้จะทำการทดสอบจนถึงปี 1935 แต่เนื่องจากราคาที่แพงเกินไปจึงผลิตได้เพียงแค่ 50 กระบอกเท่านั้นและสุดท้ายก็ยกเลิกการผลิตหลังจากนั้นจะมีการพัฒนาใหม่โดยปรับเปลี่ยนเป็นปืนกลเบาพิเศษแต่ก็ถูกยกเลิกอีกครั้งเนื่องจากความน่าเชื่อถือต่ำและอัตราการยิงที่สูงเกินไปดังนั้นญี่ปุ่นจึงใช้ปืนไรเฟิลแบบโบลต์แอคชั่นตระกูลอาริซากะตลอดช่วงสงครามแปซิฟิกและเมื่อญี่ปุ่นแพ้สงครามแปซิฟิกในปี 1945 ทำให้ไม่สามารถมีกองทัพได้กองกำลังป้องกันตนเองที่ก่อตั้งขึ้นในเดือนตุลาคม 1950 จึงได้ใช้ปืน M1 Garand ของสหรัฐเป็นอาวุธประจำการอย่างไรก็ตามเนื่องจาก M1 Garand ส่วนใหญ่ถูกใช้เป็นยุทโธปกรณ์ในสงครามเกาหลีทำให้มีไม่เพียงพอที่จะจัดสรรให้กับกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นพวกเขาจึงทำการดัดแปลงปืน Type 99 ซึ่งเป็นปืนตระกูลอาริซากะให้สามารถใช้กระสุนขนาด 30.06 ของ M1 Garand ได้ในช่วงสงครามแปซิฟิกได้มีการปรับปรุงปืนรุ่นเก่าอย่างปืน Type 99 มาใช้งานแต่พบว่าสภาพของปืนที่ถูกดัดแปลงนั้นไม่ดีนักจึงเกิดปัญหาร้ายแรงเช่นลำกล้องระเบิดด้วยเหตุนี้เองจึงได้มีการตรวจสอบความปลอดภัยและพบว่าจากตัวอย่างปืน 50 กระบอกไม่มีแม้แต่กระบอกเดียวที่ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยด้วยเหตุนี้กองกำลังภาคพื้นดินจึงออกคำสั่งห้ามใช้ปืน Type 99 ที่ดัดแปลงแล้วเมื่อพูดแบบนี้อาจจะดูเหมือนว่า Type 99 มีปัญหามากแต่จริงๆแล้วเป็นปืนที่ดีมากและมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับปืนไรเฟิลระบบ Bolt Action ที่มีชื่อเสียงอย่าง KR98K Lee-Enfield และ Springfield M1903 บุคลากรที่พัฒนาปืนไรเฟิล Type 99 ยังคงอยู่ซึ่งในภายหลังพวกเขามีบทบาทสำคัญในการพัฒนาอาวุธปืนรุ่นใหม่ของญี่ปุ่นด้วยในปี 1957 กองทัพสหรัฐเปลี่ยนปืนประจำการจาก M1 เป็น M14 และเปลี่ยนกระสุนจากขนาด 30.06 มม. เป็นกระสุนมาตรฐานนาโต้ขนาด 7.62 มม. ญี่ปุ่นก็พิจารณาใช้ M14 เป็นปืนประจำการเช่นกันแต่สรุปว่าไม่เหมาะกับรูปร่างของคนญี่ปุ่นที่ตัวเล็กจึงตัดสินใจที่จะพัฒนาปืนขึ้นเองดังนั้นพวกเขาจึงขอกระสุนนาโต้ขนาด 7.62 มม. จำนวน 10 นัดจากสหรัฐเพื่อทำวิศวกรรมย้อนกลับและเริ่มผลิตปืนของตนเองโดยอ้างอิงจากปืนต่างประเทศเช่น ZME AR-10 M14 SKS และ M1918 Browning ต้นแบบในยุคแรกมีลักษณะคล้ายกับ AR-10 และ M14 แต่เนื่องจากอัตราการยิงที่เร็วเกินไปทำให้มีแรงสะท้อนสูงส่งผลให้ความแม่นยำต่ำเมื่อต้นแบบมีปัญหาเรื่องอัตราการยิงและแรงสะท้อนที่มากเกินไปทำให้การพัฒนาอาวุธใหม่ล้มเหลวอย่างต่อเนื่องกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นจึงต้องจัดสรรงบประมาณเพื่อซื้อปืน M14 ที่กองทัพสหรัฐใช้แทนทำให้การพัฒนาอาวุธตนเองต้องประสบวิกฤตอย่างไรก็ตามหนึ่งในนักพัฒนาชื่อมิซึโอะซึนาเซะได้ยกเลิกการออกแบบเดิมทั้งหมดและเริ่มออกแบบใหม่โดยใช้โครงสร้างของปืนไรเฟิล 12.7 มม. ที่ติดตั้งบนรถหุ้มเกราะรุ่น Type 60 ซึ่งเป็นรถหุ้มเกราะรุ่นแรกที่ญี่ปุ่นผลิตเองหลังสงครามโลกครั้งที่ 2แต่ต้นแบบที่สร้างจากการออกแบบใหม่นี้ก็ยังพบปัญหาด้านความทนทานและอัตราการยิงระหว่างการทดสอบและจะแก้ไขปัญหาที่พบระหว่างการทดสอบในวันที่ 7 กันยายน 1964 จึงได้รับการรับรองให้เป็นปืนประจำการของกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นและในวันที่ 6 ตุลาคมปีเดียวกันได้รับการตั้งชื่ออย่างเป็นทางการว่าปืน Type 64 ขนาด 7.62 มม.
ทีนี้เรามาดูลักษณะเฉพาะของปืน Type 64 กันค่ะปืน Type 64 มีความยาว990มิลลิเมตรน้ำหนัก 4.4 กิโลกรัมขนาดกระสุน 7.62 มม. ระบบการทำงานเป็นแบบระบบลูกสูบช่วงสั้นมีอัตราการยิง500นัดต่อนาทีและระยะยิงใช้การได้400เมตรปืน Type 64 ถูกพัฒนาขึ้นโดยนำบทเรียนจากความล้มเหลวในอดีตมาพิจารณาโดยมุ่งเน้นที่การลดแรงสะท้อนเพิ่มความแม่นยำและลดน้ำหนักซึ่งสามารถบรรลุเป้าหมายเหล่านี้ได้ค่อนข้างดีมีแรงสะท้อนที่ต่ำกว่าปืนอื่นๆที่ใช้กระสุน 7.62 มม. อย่างเห็นได้ชัดและด้วยลำกล้องที่แข็งแรงทำให้มีความแม่นยำสูงอีกทั้งยังมีน้ำหนักเบากว่าปืน M1 ส่งผลให้สามารถยิงได้มั่นคงกว่าปืนประจำการของชาติตะวันตกในยุคนั้นแต่อย่างไรก็ตามปืนที่ถูกสร้างขึ้นครั้งแรกหลังสงครามโลกครั้งที่2กลับมีปัญหามากมายเกิดขึ้นอีกในภายหลังปืนไรเฟิล Type 64 เป็นที่รู้จักกันจากภาพที่มีการพันเทปไว้ซึ่งเป็นภาพที่โดดเด่นมากการพันเทปมักจะเกิดขึ้นบริเวณฝาครอบลำกล้องและพานท้ายเนื่องจากสลักยึดในจุดเหล่านี้ได้รับแรงกระแทกมากที่สุดเวลายิงมักหลุดออกมาเมื่อเวลาผ่านไปนอกจากนี้ปืนยังมีจำนวนชิ้นส่วนมากถึง58ชิ้นซึ่งมากกว่าปืนรุ่นอื่นๆทำให้การบำรุงรักษายากและปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือเรื่องราคาโดยในปี 1970 ในขณะที่ M16 มีราคาประมาณ 32,000 เยนแต่ปืน Type 64 มีราคาสูงถึง 180,000 เยนซึ่งแพงกว่าประมาณ6เท่าแม้จะมีราคาสูงเช่นนี้แต่ก็มีการผลิตประมาณ 230,000 กระบอกเพื่อส่งให้กับกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นและใช้งานอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งมีการพัฒนาปืนรุ่นใหม่คือปืน Type 89 ในปี 1987เหตุผลในการพัฒนาปืน Type 89 รุ่นใหม่นั้นเนื่องจากหลังจากการปรากฏตัวของ M16 ปืนที่ใช้กระสุนขนาด 5.56 มม. NATO ได้รับการพัฒนาและกลายเป็นอาวุธมาตรฐานทั่วโลกทำให้มีเสียงเรียกร้องภายในกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นที่ต้องการพัฒนาปืนใหม่ที่ใช้กระสุนขนาด 5.56 มม. สำนักวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีของกระทรวงกลาโหมญี่ปุ่นได้เริ่มพัฒนาปืนที่สามารถรองรับสงครามในอนาคตได้โดยใช้ AR-18 เป็นต้นแบบจนได้ต้นแบบ HR-10 และในปี 1980 ได้พัฒนา HR-11 ซึ่งเป็นรุ่นที่มีน้ำหนักเบาลงหลังจากนั้นได้นำข้อมูลจากการทดสอบซ้ำๆมาปรับปรุงจนเป็นต้นแบบ HR-12 และ HR-13 และในปี 1986 ได้พัฒนา HR-15 ซึ่งผ่านการทดสอบในสภาวะแวดล้อมทะเลทรายพื้นที่หนาวเย็นและการทดสอบความทนทานต่างๆจนในที่สุดในปี 1987 ก็ได้พัฒนา HR-16 ต้นแบบ HR-16 ผ่านการทดสอบทั้งหมดในปี 1989 จึงได้รับชื่ออย่างเป็นทางการว่า Type 89 และได้รับการรับรองเป็นปืนประจำการของกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นปืน Type 89 มีความยาว 916 มม. น้ำหนัก 3.5 กิโลกรัมขนาดกระสุน 5.56 มม. ระบบการทำงานเป็นแบบระบบลูกสูบช่วงสั้นมีอัตราการยิง 750 นัดต่อนาทีและระยะยิงใช้การได้ 500 เมตรปืน Type 89 แม้จะพัฒนามาจากพื้นฐานของ AR-18 แต่กลับกลายเป็นปืนที่มีราคาแพงเป็นอันดับ 3 รองจากปืน FAMAS G2 ของฝรั่งเศสและ SIG-550 ของสวิตเซอร์แลนด์ราคาเฉลี่ยต่อกระบอกอยู่ประมาณ 300,000 เยนในการสัมภาษณ์ระหว่างหนังสือพิมพ์ Asahi กับบริษัท Howa Industry ผู้ผลิตปืนเมื่อถูกถามว่าทำไมปืน Type 89 จะมีราคาแพงกว่ามากทั้งที่ไม่ได้แตกต่างจาก AK-74 เท่าไหร่ทางบริษัทตอบว่าเพราะจำนวนการผลิตที่น้อยมากสาเหตุหลักของราคาที่สูงเนื่องจากการผลิตมีเพียง 140,000 กระบอกในระยะเวลา 30 ปีและการผลิต Type 89 สิ้นสุดลงในปี 2018 อย่างไรก็ตาม Type 89 ที่พัฒนาจาก AR-18 มีโครงสร้างที่เรียบง่ายกว่า Type 64 มากแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าในเทคโนโลยีการพัฒนาอาวุธปืนตั้งแต่ปี 2014 บริษัท Howa Industry ผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตอาวุธปืนได้เริ่มพัฒนาปืนรุ่นใหม่เพื่อมาทดแทนปืน Type 89 และในวันที่ 6 ธันวาคม 2019 ปืนไรเฟิลรุ่นใหม่ที่สามารถเอาชนะคู่แข่งอย่าง SCAR-L และ HK416 ได้และได้รับการตั้งชื่อรุ่นประจำการว่า Type 20 Type 20 มีลักษณะภายนอกที่ดูเหมือนการผสมผสานระหว่าง Magpul ACR และ SCAR โดยมีราคา 274,000 เยน
ซึ่งราคาใกล้เคียงกับ SCAR-L และ HK416 ที่เข้าร่วมการแข่งขันคุณสมบัติของปืน Type 20 มีดังนี้คือความยาว854มิลลิเมตรน้ำหนัก 3.5 กิโลกรัมขนาดกระสุน 5.56 มม. ระบบการทำงานเป็นระบบแบบลูกสูบช่วงสั้นและมีอัตราการยิง 600-700 นัดต่อนาทีแล้วอาวุธรองอย่างปืนพกและปืนกลล่ะหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ญี่ปุ่นได้รับสิทธิผลิตปืนพกจากต่างประเทศภายใต้ใบอนุญาตโดยที่โดดเด่นคือปืนพกมินาเบียขนาด 9 มิลลิเมตรซึ่งเป็นการผลิตปืนพก P220 ของบริษัทซิกภายใต้ใบอนุญาตโดยสามารถแยกแยะได้จากการดูการสลักตัว W ภายใต้ดอกซากุระที่อยู่ข้างๆช่องปล่อยปลอกกระสุนนอกจากนี้ยังมีการพัฒนา New Nambu M60 Revolver และ PM9 Submachine Gun โดย M60 Revolver เป็นปืนลูกโม่ที่พัฒนาขึ้นตามคำขอของสำนักงานตำรวจแห่งชาติญี่ปุ่นโดยอ้างอิงจาก M36 และได้เริ่มใช้ในกองกำลังตำรวจญี่ปุ่นตั้งแต่ทศวรรษ 1960 และในช่วงทศวรรษ 1990 กองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นต้องการเปลี่ยนปืนกลมือ M3 รุ่นเก่าจึงได้ขอให้มีการพัฒนาปืนกลมือรุ่นใหม่และในปี 1999 ปืนกลมือขนาด 9 มม. นี้ก็ได้รับการรับรองให้ใช้ในกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นปืน MP9 มีลักษณะคล้ายกับปืนกล UZI ของอิสราเอลมากโดยปืน MP9 มีราคาสูงถึง 400,000 เยนในปี 2008 หรือประมาณ $2,540 สหรัฐซึ่งแพงกว่าปืน MP5 ของ H&K จากเยอรมนีที่มีประสิทธิภาพสูงแต่ราคาเพียง $1,200 ถึง 2 เท่าสาเหตุที่ราคาสูงเพราะใช้วิธีการสกัดกึ่งชิ้นส่วนแทนการขึ้นรูปแบบด้วยการปั๊มในที่สุดเมื่อกองกำลังภาคพื้นดินปฏิเสธที่จะซื้อการผลิตจึงหยุดชะงักไประยะหนึ่งจนกระทั่งกองกำลังทางทะเลและทางอากาศสั่งซื้อทำให้มีการผลิตรวมประมาณ610กระบอกแต่ในทางปฏิบัติแล้วกองกำลังส่วนใหญ่ใช้ปืน MP5 และ MP7 ที่นำเข้าจากบริษัท H&K ของเยอรมนีสุดท้ายปืน Type 62 ที่ญี่ปุ่นพัฒนาขึ้นเองซึ่งเป็นปืนกลอเนกประสงค์ผลิตโดยบริษัท Sumitomo Heavy Industry พัฒนาขึ้นเพื่อทดแทนปืนกล M1919 Browning ที่ได้รับจากกองทัพสหรัฐหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 อย่างไรก็ตามปืน Type 96/99 ที่ออกแบบตามแบบของ VZ26 ของเช็กก่อนสงครามแปซิฟิกกลับมีความน่าเชื่อถือมากกว่าปืน Type 62 และปืน Type 62 ยังมีปัญหาการยิงต่อเนื่องแม้ลั่นไกลไปแล้วเมื่อปืนร้อนจัดทำให้ในที่สุดต้องเปลี่ยนไปใช้ปืน M240 ของสหรัฐแทนปืน Type 62 มีลักษณะเฉพาะดังนี้ความยาว 1,200 มิลลิเมตรน้ำหนัก 10.1 กิโลกรัมขนาดกระสุน 7.62 มม. อัตราการยิง 650 นัดต่อนาทีและระยะยิงใช้การได้ 1,000 เมตรวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาวุธปืนที่ญี่ปุ่นพัฒนาขึ้นเองแม้ว่าญี่ปุ่นจะถูกควบคุมอย่างเข้มงวดหลังสงครามโลกครั้งที่ 2แต่ก็มีชื่อเสียงในการพัฒนาอาวุธอย่างต่อเนื่องจนมีเทคโนโลยีทางทหารที่ก้าวหน้าดังที่เราได้เห็นในการพัฒนาอาวุธปืนแม้ว่าจะมีความล้มเหลวและราคาที่แพงแต่การพัฒนาอย่างต่อเนื่องนี้อาจเป็นสิ่งที่ทำให้ญี่ปุ่นเป็นอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้ถ้าชอบเนื้อหาในคลิปนี้แล้วเกิดประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆนะคะและอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะขอบคุณสำหรับการสนับสนุนช่องทุกช่องทางค่ะและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ